อแนะรวมถึงการพิจารณาประเด็นต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินการโครงการซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำข้อมูลว่าประเด็นและข้อที่กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมและเรียนเชิญท่านประธานในการเปิดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่2งานบริการศึกษาด้านศึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการก่อสร้างทางคู่ช่วงทางที่รัฐการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในเรื่องของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานีซึ่งจัดขึ้นในวันนี้นะครับนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับพี่น้องทั้งหลายครับคงเป็นที่รอคอยของพวกเรามานานแล้วการรถไฟผมก็ฝันในรถไฟความเร็วสูงว่าเราน่าจะได้รถไฟความเร็วสูงตอนนั้นผมยังรับราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานครกลับมาวนเนี่ยคิดว่าถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูงความเร็วสัก300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมใช้เวลา2 ชั่วโมงจากกรุงเทพถึงอุบลสบายๆคิดว่าก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ที่อยู่รายทางอีสานตอนใต้ของเราสามารถเดินทางไปกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับถ้าไม่นับตั้งแต่รัชกาลที่5เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับให้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคของกลุ่มจังหวัดโดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดที่จังหวัดอุบลนะครับซึ่งเป็นทางรถไฟอาจจะเป็นทางรถไฟสายธรรมดาแล้วก็น่าจะมีจุดกระจายสินค้าอยู่ที่สถานีที่วารินวงศ์วายซึ่งมีพื้นที่ผมทราบว่ามีพื้นที่การรถไฟที่ท่านจับจองไว้ท่านรัชกาลที่5ท่านจับจองไว้ค่อนข้างเยอะสมัยที่ผมเป็นปลัดอาวุโสอยู่สำโรงผมเคยดูแนวเขตที่จับจองไว้มีพื้นที่เยอะมากนะครับเยอะมากสามารถที่จะพัฒนาได้เยอะเป็นสถานีการกระจายสินค้าความเรียบร้อยและรู้วัตถุประสงค์ของผู้จัดร่วมการขอบคุณครับขอบคุณท่านที่ขอที่ใส่ครับท่านรองประธานทุกท่านเลยครับขอเรียนเชิญท่านวันนกให้สักบอกนะครับในห้องของนี้ครับท่านประธานบดีนะครับขอเรียนเชิญครับและขอเรียนเชิญท่านรองนะครับได้กราบเรียนร่วมบันทึกภาพด้านหน้าเป็นสการพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านประธานในที่ประชุมรวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับทางแล้วไม่ชนกันเนี่ยมันมีทำไมเราต้องทำอย่างนั้นนะก็คือถ้าเราลองนึกดูนะถ้าเรามีถนนอยู่แค่2 เลนเนี่ยนะฮะเอาแค่2 เลนนะฮะเวลาเราขับรถเนี่ยเราจะรำคาญรถข้างหน้ามากเลยเพราะว่ารถข้างหน้ามันวิ่งช้าเราอยากจะแซงมันไปอะฮะเราจะแซงมันได้ก็ต่อเมื่อยังไงต่อเมื่อเราต้องวิ่งไปทางด้านเลนที่วิ่งรถสวนมาถูกไหมฮะพอวิ่งตัดแล้วก็มันก็จะมีหมายที่มันจะมีปัญหาในเรื่องของการตัดสายจะมีเรื่องตัดสายแล้วก็จะทำอะไรสิ่งที่ว่าที่จะทำเหตุการณ์นี้จะเริ่มขึ้นจริงอาจจะไม่มีปัญหาปัญหาปัจจัยเรื่องที่เราจะมีไปใช้ว่าตัวที่กำหนดไปความคืบหน้าความคืบหน้าความมีเรารับรู้อยู่นะการทำอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่อย่างแม้ว่ามันจะมองในเชิงบวกของสังคมนะความหมายก็คืออย่างสมมติเราทำรถไฟทางคู่นี้ขึ้นมาเราต้องการให้มีคนโดยสารเนี่ยสามารถเดินทางได้เร็วขึ้นเราต้องการให้มีการมาขนสินค้ามากขึ้นไอ้นี่เรามองในแง่บวกแต่การทำใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องส่งผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบนะฮะโชคดีที่ในโครงการนี้นะครับไม่มีการเวรคืนเนื่องจากการก่อสร้างทางรถไฟนะครับไม่มีการเวรคืนเนื่องจากเราต้องแก้ปัญหาจุดตัดคือรถไฟจะวิ่งให้ปลอดภัยนะรถไฟจะต้องมีทางส่วนนี้นะคะจะคณะกรรมการพิจารณาการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ของตัวเสียงและร้องเรียนจะให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะจะมีการตรวจสอบว่าเราได้ดำเนินการครบถ้วนหรือไม่ผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการทั้งโดยตรงและโดยอ้อมนั้นได้รับทราบโครงการหรือไม่นะคะพวกที่อยู่ริมทางรถไฟเช่นตลาดสดอย่างเงี้ยมีโรงเรียนหลายแห่งที่อยู่ติดกับพ
ทั้งสองด้านเลยไม่ถึง500 เมตร มันจะเป็นเช่นไร ขยาย อยากจะทรา ด้า บ นข้างออกไปข้างซ้ายกับข้างขวานี้ขนาดใหญ่ว่ากี่เมตรครับ ตัวนี้ข้อที่ 1นะครับ แล้วก็จุดแถวที่อยู่ในแนวขนานของสถานีรถไฟจะมีการเวรคืนไหมครับ ตรงนี้ ครับปลัดเทศบาลตำบลสักกำแพงใหญ่อุทุมพรพิสัยนะครับขออนุญาตถามท่านคล้ายๆกับคนเผาเมื่อกี้ล่ะลักษณะอย่างนั้นก็คือเทศบาลเราหนึ่งได้ยินจากท่านวิศวกรพูดว่าหลังคู่นี้จะขยายออกทางด้านขวาใช่ไหมครับด้านขวาทางเทศบาลเราก็อยู่ทางด้านขวาพอดีอันที่ 1นะครับก็อยากรู้ว่าออกมากี่เมตรกี่เซนจากอันเดิมอันที่ 1นะครับอันที่ 2คือสมัยท่านนายก ครับคำถามท่านที่ 1นะฮะฮาร์ดคอร์เลยนะไม่เชื่อว่าจะวิ่งได้160นะฮะก็เลยอยากรู้ว่าระบบมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะUniversal Design ใหม่เนี่ยเปลี่ยนรถใหม่เนี่ยผู้พิการขึ้นได้ไหมนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยแบบเป็นยังประเด็นที่ดีนะฮะในปัจจุบันนี้มีการรถไฟเนี่ยได้จัดซื้อขบวนรถโดยสารนะฮะประมาณ115ขบวนนะเป็นลักษณะของห้องน้ำระบบปิดนะความหมายก็คือว่าการถ่ายเนี่ยก็จะถูกเก็บเอาไว้อยู่ในตัวรถนะครับแล้วก็พอครบวันนะฮะครบวันก็จะถูกเอาไปดูออก